คำว่าเรเนซองส์หรือการเกิดใหม่ของวิทยาการในยุโรปเนี่ยเกิดที่คาบสมุทรอิตาลีครับภาษาอิตาลีเรียกว่า La Rinascita คือการเกิดใหม่แต่กลายมาทั่วโลกรู้จักในนามของคำภาษาฝรั่งเศสครับ Le Renaissance ก็ถูกไหมเหมือนผมซื้อตั๋วพิเศษเลยนะฟังพี่เล่าเรื่องแบบเรื่องประวัติศาสตร์อันนี้เราเล่าในเรื่อยๆ8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงวันนี้เรามากันที่โครงการนาราสิริพหลวัชรพลนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของแสนสิริ Luxury Collection ครับแล้วก็สาเหตุที่ชวนเฮวิตมาเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเขามีรูปแบบการตกแต่งในสไตล์ Modern French Renaissance ครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าได้มาดูโครงการนี้พร้อมกับมีเฮวิตเล่าแบ็คกราวด์กับฝรั่งเศสเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีได้แรงบันดาลใจมาจากหลายสถานที่ในฝรั่งเศสเลยครับแล้วก็ผมก็อาจจะเสริมในเรื่องของงานดีไซน์ไปด้วยหลายๆคนที่ดูก็น่าจะอินมากขึ้นดีครับต่างคนต่างรู้คนละมุมนะครับผมก็ถือว่าช่วยเสริมกันไปนะฮะก่อนอื่นเลยอยากจะให้เฮวิตเนี่ยพูดถึงสไตล์ French Renaissance ให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วสไตล์นี้มีรูปแบบมายังไงครับถ้าอย่างเวลาแก๊ปถามนะครับคนส่วนใหญ่จะงงบอกว่าเฮ้ย Renaissance มาจากอิตาลีอ่ะแล้วทำไมมันต้องเป็นฝรั่งเศสแต่ความน่าสนใจคืออะไรครับคำว่า Renaissance หรือการเกิดใหม่ของวิทยาการในยุโรปเนี่ยเกิดที่คาบสมุทรอิตาลีครับภาษาอิตาลีเรียกว่า La Rinascita คือการเกิดใหม่แต่กลายมาทั่วโลกรู้จักในนามของคำภาษาฝรั่งเศสครับ Le Renaissance ก็ถูกไหมก็แสดงว่าเฮ้ยมันต้องมี connection ความหมายเดียวกันเลยใช่ไหมความหมายนี้คือแปลว่าการเกิดใหม่มันก็น่าสนใจก็ขอมองย้อนกลับไปนิดนึงครับว่า Renaissance เกิดจากอะไร Renaissance มันเกิดประมาณสักปี 1,400 โดยประมาณนะครับก็คือช่วงที่ยุโรปเนี่ยช่วงนั้นถือว่าดาวที่สุดแล้วล่ะคือวิทยาการไม่พัฒนาไปไหนมาเป็นเวลายาวนานปรากฏว่ามันมีช่วงครับที่ตำราเดิมของกรีกโรมันเนี่ยไหลเข้ามาจากคอนสแตนติโนเปิลแล้วก็ไหลไปที่คาบสมุทรอิตาลีครับพอไหลเข้าไปปั๊บคนอิตาลีก็บอกเฮ้ยเรามีสถาปัตยกรรมแบบเดิมดีไหมยุคกรีกโรมันเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับเวลาที่บอกเรเนซองส์จะลักษณะคล้ายกรีกโรมันในบางจุดคนอิตาเลียนก็จะเก่งมากเมืองหลวงของเวลานั้นก็คือเมืองฟลอเรนซ์หรือว่า Florentine Republic สาธารณรัฐฟลอเรนซ์นะครับแล้วมันมาฝรั่งเศสได้ไงนะครับคิดอย่างนี้แล้วอย่าไปมองภาพปัจจุบันครับภาพปัจจุบันเนี่ยอิตาลีเป็นประเทศตั้งแต่ปี 1861 ก่อนหน้านั้นเป็นนครรัฐเล็กๆนะครับพลเมืองแบบอาจจะล้านคนมันน้อยมากครับเพราะฉะนั้นพอมีคนเก่งปั๊บรัฐไหนที่ใหญ่กว่ารัฐนั้นเนี่ยก็เชิญพวกบรรดาช่างฝีมือนักวิทยาการบอกว่าข้ามเขตมาขอจ้างเพราะฉะนั้นก็จะมีช่างฝีมือชาวอิตาเลียนเข้าไปทำงานในรัฐที่ใหญ่และเวลานั้นรัฐที่ใหญ่ที่สุดคือฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสก็จะอยู่สมัยราชวงศ์วาลัวฝรั่งเศสเองก็เลยจะดึงช่างฝีมือเข้าไปนะครับเข้าไปบนที่แผ่นดินฝรั่งเศสแล้วบอกว่าออกแบบมาแล้วเราจะพบว่าชาโต้หลายๆแห่งนะครับสิ่งปลูกสร้างหลายๆแห่งก็จะเริ่มต้นมีคนอิตาเลียนเข้าไปก็เลยกลายเป็นว่าวิวัฒนาการเราจะเห็นว่าเรเนซองส์อิตาเลียนก็จะเดินหน้าเข้าไปในขณะที่เรเนซองส์ของฝั่งฝรั่งเศสเขาก็เดินหน้าไปก็ต่อยอดตัวเองเหมือนกันถูกต้องคือแพลตฟอร์มเดียวกันครับแต่ว่าสถาปัตยกรรมก็จะแตกต่างไปด้วยนะครับอย่าง French Renaissance เนี่ยก็คือรูปแบบของเขาจริงๆมันอาจจะมีลวดลายมีอะไรที่มีความเป็นกรีกของมันชัดเจนแต่อย่างที่นี่เนี่ยมันจะมีคำว่า Modern French Renaissance ด้วยคือพอเป็นรูปแบบของโครงการเนี่ยเขาจะมีการปรับลดทอนรายละเอียดลงไปครับให้มันมีความโมเดิร์นดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผมอาจจะขอเริ่มจากการชวนพี่วิทย์ดูตรงส่วนของเมนเกตประตูทางเข้าหลักก็จะเห็นว่ารูปแบบของสถาปัตยกรรมนี่ก็จะมีความแกรนโออาร์แล้วก็อย่างแนวเสาก็ดูแบบโหแข็งแรงหนักแน่นเลยนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะของกรีกโรมันฮะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความอ่อนช้อยของพวกงานคิ้วบัวต่างๆหรือมีงานเหล็กที่เสริมเข้ามาก็ทำให้มันลดทอนความแข็งไปได้แต่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือตอนขับเข้ามาเนี่ยเราจะผ่านอุโมงค์ต้นไม้ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมาเจอตรงกลางที่เป็นส่วนของน้ำพุแล้วก็มีรูปปั้นสิงโตด้วยฮะอันนี้อยากจะทราบความหมายมากว่าทำไมถึงต้องมีรูปปั้นสิงโตมันมีนัยยะสัญลักษณ์อะไรยังไงไหมฮะถ้ามองไม่ผิดนะครับขับรถเข้ามาจะเป็นสิงโตที่มีความเป็นพิเศษครับคือมีปีกด้วยครับผมนะครับก็เลอลิองเดอวิกตัวนะครับชื่อแบบนี้ถ้าเกิดคนนึกถึงสิงโตที่มีปีกปั๊บจะนึกทันทีบอกว่าสัญลักษณ์เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของดินแดนแห่งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเรืองอำนาจมากๆจำได้ไหมครับที่ไหนสาธารณรัฐเวนิสเขาเรียกชื่อตัวเองว่า La Serenissima Repubblica di Venezia สาธารณรัฐที่เปลี่ยนไปด้วยความสงบสุขเวนิสที่เราเห็นปัจจุบันเป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมฮะแต่ว่าอดีตเนี่ยเป็นรัฐที่
ยิ่งใหญ่ในแง่แสนยานุภาพคือมีกองทัพเรือที่เข้มแข็งมากและ2ครับเป็นรัฐที่มีความมั่งคั่งสูงมากและสัญลักษณ์ของเวนิสก็คือสิงโตมีปีกครับนะครับสิงโตมีปีกต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความของพลังอำนาจและความมั่งคั่งนะครับสิงโตมีปีกเกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสส่วนไหนอันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่านโปเลียนโบนาปาร์ตคือจักรพรรดินโปเลียนที่1ครับในยุคที่ท่านเป็นกงสุลใหญ่นะท่านก็บอกว่าต้องการสร้างคะแนนนิยมวิธีการก็คือว่าส่งกองทัพเนี่ยไปบุกยังพื้นที่ต่างๆนะครับสิ่งไหนที่เป็นโบราณวัตถุที่มีค่าท่านจะกลับมาด้วยและพอท่านไปเวนิสครับนอกเหนือไปจากภาพวาดที่ใหญ่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อีก1ส่วนที่เอามาด้วยคืออะไรรู้ไหมครับสิงโตอะไรไปเอาสิงโตมีปีกครับนะครับเขาก็เรียกพูดง่ายๆนะครับว่าสิงโตแห่งเวนิสเนี่ยไปเอามาจากยอดเสาโอเบลิสของเวนิสตัดออกมาแล้วลำเลียงมาไว้ที่ปารีสเพราะต้องการพูดว่าเราคือเป็นผู้พิชิตสาธารณรัฐเวนิสได้แล้วนะครับปรากฏว่าพอนโปเลียนแพ้สงครามครับด้วยสนธิสัญญาหลังจากนั้นจึงมีการบังคับบอกว่าสาธารณรัฐฝรั่งเศสตอนนั้นเป็นสาธารณรัฐที่2เอาของทุกชิ้นกลับคืนให้เจ้าของให้หมดเพราะฉะนั้นสิงโตตัวนี้ก็เลยกลับไปประดิษฐานที่เวนิสครับแต่ความน่าสนใจต้องถามแกเพิ่มเติมเพราะว่าสิงโตที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะพยายามเป็นแบบคอนเทมอาร์ตหน่อยไหมอันนี้มันเหมือนดีไซน์จะไม่ได้เหมือนเป็นแบบสัตว์จริงๆนะเหมือนอาจจะมีการลดทอนรายละเอียดแล้วก็ตอนแรกผมดูเหมือนลักษณะโพลีกอนแต่ถ้าเรามองจากระยะไกลก็จะเหมือนสิงโตที่เราเคยเห็นคือสิงโตที่มีปีกก็คือสิงโตแห่งชัยชนะครับผมจริงแค่ฟังพี่วิทย์เล่า2คำถามนี่เหมือนผมซื้อตั๋วพิเศษเลยนะพี่ฟังพี่เล่าเรื่องแบบเรื่องประวัติศาสตร์นี่เราเล่าได้เรื่อยๆ8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงครับทีนี้ต้องบอกพี่วิทย์นิดนึงว่าพอเราผ่านจากประตูทางเข้าหลักเข้ามาเนี่ยครับเราก็จะเข้ามาสู่พื้นที่ส่วนนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนมินิคลับเฮาส์ที่เขาใช้คำว่ามินิเมซองเราก็จะเห็นว่าตกแต่งมาอย่างสวยงามหรูหราเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากประตูทางเข้าเมนเกตหลักแล้วนะครับตรงนี้มันจะมีประตูทางเข้าอีกชั้นหนึ่งที่กั้นเอาไว้ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนแบบยังไม่ private ซะทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกบ้านมีแขกมีเพื่อนที่อาจจะไม่ได้สนิทมากมาหาเนี่ยครับก็สามารถมาพบปะบริเวณนี้ได้แล้วก็ถ้าเกิดจะเข้าไปด้านในเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ private มากๆแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่นี่เนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากถึง6 ไร่เลยนะครับโอ้โหเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ใหญ่มากนะใหญ่มากแล้วก็จัดเต็มมากๆเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ยพี่วิทย์อาจจะยิ่งเห็นว่าโหมันมีหลายส่วนเลยที่ลิงก์ไปถึงประเทศฝรั่งเศสได้ครับอย่างพื้นที่ส่วนนี้เองเนี่ยในแง่ของการออกแบบครับจริงๆเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากแกลเลอรี่เดวิเวียนด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าอย่างพี่วิทย์เห็นการตกแต่งที่นี่แล้วมีคิดถึงสถานที่ไหนของฝรั่งเศสนะฮะเอาเริ่มต้นก่อนคิดว่าสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากคืออะไรครับวินโดว์เฟรมครับวินโดว์เฟรมก็คือจากพื้นเนี่ยจนกระทั่งถึงเพดานที่เขาเรียกกันว่า French door หรือว่า French window เข้ามาปั๊บเราจะเห็นทันทีจินตนาการดูว่าสถาปัตยกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนการที่โลกนี้มีไฟฟ้าใช้ถูกไหมครับเพราะการที่มี1ดวงอาทิตย์การที่มี French window มันเป็นการสะท้อนว่านี่แหละคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาถ้าเกิดเรามองกษัตริย์ฝรั่งเศสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดบนโลกนี้72 ปีกว่าก็คือลุยส์ที่14นะครับพระเจ้าลุยส์ที่14ท่านทรงเรียกพระองค์เองว่า Le Roi Soleil กษัตริย์สุริยะนะครับสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกผ่าน French เราจะเห็นว่าซีลิ่งค่อนข้างสูงแสงเข้ามาได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่ชอบมากๆเกี่ยวข้องความเป็นเรเนซองส์คืออะไรไหมครับพื้นหินอ่อนครับที่เราเห็นนี่นะฮะดีไซน์เป็นลายตารางหมากรุกถูกต้องแล้วมันก็จะมีหินอ่อนอยู่2ประเภทก็เป็น Green Spider เป็นหินอ่อนสีเขียวตัดกับสีขาวซึ่งเป็นแบบคาราร่าเอกลักษณ์มากๆพอดีเป็นคน passionate กับหินอ่อนนะครับเพราะว่ายุคอารยธรรมของโลกแต่ละยุคเนี่ยไม่เหมือนกันเช่นกรีกชอบอะไรครับหินทรายโรมันหินอ่อนเพราะฉะนั้นนี่คือเรเนซองส์คือส่งผ่านมาตั้งแต่โรมันถ้าหินอ่อนขัดเงาปั๊บโรมันแน่นอนและโรมันก็ส่งผ่านมาสู่เรเนซองส์และเรเนซองส์จากคาบสมุทรอิตาลีก็มาสู่ฝรั่งเศสอันนี้ก็เป็นหลักๆเลยที่เราเห็นปั๊บแล้วเราจะบอกว่าโอ้อันนี้คือ French Renaissance ผมเชื่อมต่อนิดนึงอย่างสีเขียวของตัว Green Spider เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าทาง Interior Designer ครับเขาก็จะเล่นกับตัวพรมเนี่ยฮะก็จะเห็นมีแพทเทิร์นที่เป็นเขียวขาวแบบนี้เหมือนกันต่อเนื่องกันแต่ว่าจริงๆสิ่งที่น่าสนใจของแค่เฉพาะในมินิเมซองเนี่ยครับการตกแต่งที่อยากให้ดูอย่างหนึ่งก็คือด้านบนฝ้าเพดานนะครับเขาจะเล่นเป็นฝ้าโค้งใช่ไหมครับแล้วก็ลายด้านบนเนี่ยเป็นลายเพนท์นะครับอันนี้คือเป็นช่างที่ขึ้นมาวาดค่อยๆวาดไปเลยฮะเขาก็จะเลือกเป็นลักษณะพันไม้ที่พบเห็นในฝรั่งเศสอันนี้เป็นลักษณะของ mural painting
ซึ่งจริงในยุโรปก็มีใช่ไหมครับพี่ครับ แล้วก็ด้านบนเองฮะที่เห็นเป็นสีเงินเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นซิลเวอร์ลีฟเป็นเหมือนแผ่นเปลวเงินโอเคช่างก็ค่อยๆแปะไปทีละแผ่นก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็มีความพิถีพิถันปราณีตมากๆหรืออย่างตัวแชนเดเลียเนี่ยครับก็จะเป็นแก้วจากอิตาลีนะครับเป็นสีอัมพันธ์ซึ่งก็สวยงามมากๆเลยแล้วก็จะเห็นว่าในห้องรับรองอีก2ห้องเนี่ยครับก็จะเป็นดีไซน์ใกล้เคียงกันแต่มีการเปลี่ยนวัสดุนิดนึงครับก็ถือว่าทุกอย่างพิถีพิถันเลือกมาอย่างดีที่สุดเป็นแบบ first impression ที่คนเข้ามาป๊อปนี่แบบต่อให้ไม่ใช่เป็นลูกบ้านนะเข้ามาก็ยังอยากอยู่เลยนะนี่พอแกพูดน่าสนใจมากเพราะว่าเพดานนะครับหลายคนบอกว่าเพดานโค้งได้ยังไงเหรอเราลองมองย้อนคุณว่าก่อนสถาปัตยกรรมเรเนซองส์คือสถาปัตยกรรมโกธิกโกธิกหลังคาทรงแบนใช่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดัดแปลงมาเป็นทรงโค้งเพราะมันทำไม่ง่ายครับสังเกตว่าทรงโค้งเนี่ยหลังจากยุคโรมันปั๊บหายไปเป็นประมาณ800กว่าปีหลังจากนั้นกลับมาทำใหม่เราก็บอกว่าขึ้นไปเพ้นท์เราจะนึกถึงอะไรครับโดมของเซนต์ปีเตอร์นะฮะที่เขามีงานที่ราฟาเอลตอนนี้กำลังจะไปวาดด้านบนทำให้เห็นถึงความประณีตภาพรวมก็ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนต้อนรับที่มีความสวยงามแล้วก็ดีเทลพิถีพิถันมากๆแต่ว่าเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาพี่วิทย์เข้าไปดูต่อครับจากมินิเมซงนะครับเราก็นั่งรถกอล์ฟเข้ามาครับแล้วก็มาถึงส่วนของคลับเฮาส์หลักแล้วซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะให้ชื่อว่าเลอคลับครับแต่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เรานั่งมาฮะก็จะมีผ่านวงเวียนนะครับพี่เวทครับแล้วก็เจอกับประติมากรรมรูปปั้นสิงโตอีกแล้วคราวนี้มี2ตัวเลยแต่ไม่มีปีกแล้วนะไม่มีปีกแล้วนะครับคือถ้ามองจากมุม history นะครับเห็นภาพเราจะรู้สึกว่านี่มันแสดงถึงเรเนซองส์เพราะอะไรครับถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปสมัย medieval หรือยุคกลางสังเกตอย่างนะครับว่าประติมากรรมจิตรกรรมการวาดภาพให้เหมือนกับสรีระของมนุษย์และสัตว์จริงยังไม่เกิดขึ้นนะครับลองดูนะครับอย่างเช่นรูปปั้นเดวิดเนี่ยของที่สาธารณรัฐฟลอเรนซ์อย่างเงี้ยรูปปั้นเดวิดทำไมถึงเป็นมาสเตอร์พีซเพราะเป็นยุคแรกนะครับหลังจากกรีกโรมันที่กลับมามีประติมากรรมและมีจิตรกรรมของมนุษย์ที่เปลือยกายไม่ใช่เขาต้องการเรื่องโปนะครับแต่เขาอยากรู้สรีระมนุษย์จริงๆเป็นยังไงหลังจากขยับจากมนุษย์ครับก็ขยับมาว่าเอาแล้วสัตว์ต่างๆสิงโตม้ามีกล้ามเนื้อกี่มัดมีเส้นเอ็นกี่เส้นเพราะฉะนั้นถ้าดูสิงโตทั้ง2ตัวเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าจะมีเค้าโครงของกล้ามเนื้อทุกจุดมันทำได้เฉพาะช่วงเรเนซองส์เท่านั้นและสังเกตว่ามีลักษณะคล้ายๆกันกับหินอ่อนขัดหรือซัมริดซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงยุคเรเนซองส์มันจะไม่น่าแปลกใจว่าเราจะเห็นวัฒนธรรมเช่นเห็นเป็นรูปม้ารูปสิงโตนับตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาเลยครับซึ่งต้องบอกว่าประติมากรรมที่อยู่ในโครงการนี้เนี่ยก็เอามาจากฝรั่งเศสเลยนะหลายๆชิ้นงานที่เราเห็นเลยครับทีนี้พอเรามาถึงในส่วนของเลอคลับนะครับก็จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่โตนะครับแล้วก็รูปแบบของสถาปัตยกรรมเนี่ยก็ยังคงตามมาจากเมนเกตหรือแม้กระทั่งในส่วนของมินิเมซองเองก็ตามแต่ว่าโทนสีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโทนสีเป็นแบบขาวเทานะครับแต่ว่าก็จะมีหลายโทนทำให้ตัวอาคารเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นในส่วนของหลังคาเองก็ยังคงเป็นหลังคาแบบแมนซาร์ดรูฟนะครับทีนี้ลักษณะของความเป็นเอลิเมนต์ในเชิงแบบเรเนซองส์ก็ยังคงเห็นรูปแบบของแนวเสาอาคารที่ดูสูงโปร่งมีความหนักแน่นนะครับหรือแม้กระทั่งลักษณะของอาร์ชหรือว่าซุ้มโค้งก็ยังคงเห็นอย่างในส่วนของเราที่เราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วพอได้เห็นที่นี่แล้วเฮวิทมีลิงก์ไปถึงที่ไหนในฝรั่งเศสไหมครับต้องบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครไปฝรั่งเศสก็ตามปั๊บจะเห็นบอกว่ารูปทรงอาคารถ่ายภาพปั๊บเราต้องรู้จริงๆว่าเป็นฝรั่งเศสนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงวินโดว์เฟรมถูกไหมครับก็คือตัวเฟรมกระจกเฟรมประตูเนี่ยผอมสูงและอย่างเราจะเห็นนะครับรูปตัวหลังคาอย่างเช่นกรณีของเลอคลับเนี่ยหน้าตาทรงหลังคาจะดูแตกต่างไปจากที่อื่นหน้าตาจะเหมือนอะไรรู้ไหมครับโรงโอเปร่าฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองไปแลฟินีเดลเปคาก็คือจะมีโอเปร่าอยู่ตรงนั้นก็จะมีห้างสรรพสินค้าใหญ่อยู่แพลงตองแกลเลอรี่ลาฟายัตพื้นที่ตรงนั้นแหละครับคือพื้นที่จุดเริ่มต้นในการใช้สถาปัตยกรรมยุคใหม่ที่วิวัฒนาการมาจาก French Renaissance วัสดุครับสังเกตว่าพื้นเลยหินอ่อนเราจะเห็นอยู่หินอ่อนนี่ชัดเจนมากอีกส่วนนั้นเรารู้ไหมครับการใช้โครงเหล็กจำนวนมากโครงเหล็กจะเกิดขึ้นมากก็คือสมัยที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมไปแล้วนะครับก็คือปีประมาณสัก 1750 นี่จะเป็นการเริ่มต้นปฏิวัติอุตสาหกรรมระลอกที่1ระลอกที่1ปั๊บผ่านมาจะมีการหลอมเหล็กที่เรียกว่าเฮนรี่เบสเซอร์ต
าหลอมเบสเซเมอร์หลอมทีนึงสามารถหลอมได้เป็นปริมาณมากๆก็จะเห็นว่าเช่นกรณีของราวจับบันไดที่เป็นเหล็กคอมบิเนชันเหล่านี้มันบวกกันมาก็เลยกลายเป็นฝรั่งเศสในยุคที่เป็นยุคของจักรพรรดินโปเลียนที่3จากนั้นก็ต่อมาเรื่อยๆจนทั้งกลายเป็นเอกลักษณ์ที่คนเห็นปั๊บโอ้ French design ครับจริงๆต้องบอกว่ารูปแบบของตัวเหล็กดัดเนี่ยนอกจากไอ้ส่วนของราวจับหรือว่าราวกันตกแล้วเนี่ยเราก็ยังคงเห็นมีการตกแต่งในส่วนอื่นๆในโครงการด้วยซึ่งต้องถือว่าแพทเทิร์นเองเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็สวยงามมากๆที่สำคัญคือพอเราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นดีไซน์ที่ไปด้วยกันนะสอดคล้องกันทุกองค์ประกอบว่างั้นเถอะครับทีนี้อย่าง facilities ในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยครับในส่วนชั้น1ที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะมีส่วนของ lounge นะครับซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ lounge บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยด้านหลังเองจะมีพื้นที่ที่เรียกว่าแสนสิริแบ็กยาร์ดด้วยครับตรงนี้เองก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวครับที่สามารถกินได้ลูกบ้านอาจจะมาเก็บไปเองก็ได้หรือบางทีอาจจะมีเป็นพนักงานเก็บไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเองก็ยังมีอีก1 lounge นะครับแล้วก็พอเราเดินขึ้น Grand Stair บันไดเนี่ยวนขึ้นไปชั้น2ด้านบนเองก็จะมีอีก1 lounge นะครับที่เขาเรียกว่าซาลอนนะครับก็จะเป็น lounge ที่ตกแต่งมาสวยงามเลยแล้วก็เน้นเป็นโทนสีเขียวนะครับก็จะเป็นอีก1บรรยากาศแล้วก็บริเวณฝ้าเพดานเนี่ยมีงานดีไซน์ที่น่าสนใจตรงที่เขาทำเป็นลักษณะโค้งเป็นลอนนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยการใช้กระเบื้องโมเสสขนาดเล็กก็มาวางเรียงกันให้เกิดเป็นแพทเทิร์นสวยงามเลยแล้วก็บนชั้น2เองก็ยังมีอีก1ส่วนก็คือเป็นพื้นที่ของฟิตเนสนั่นเองนะครับก็สามารถจะมาออกกำลังกายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านล่างนะครับจะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ10 คูณ 25 เมตรครับแล้วก็บริเวณพื้นสระก็จะมีการตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามเลยที่สำคัญคือเวลาที่เราว่ายน้ำอยู่เนี่ยครับมุมมองของเราก็จะมองไม่เห็นเลคแบบกว้างๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองที่สวยงามแล้วก็ดูโอ้อามากๆครับสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลักชัวรี่ที่สุดไม่ใช่วัสดุไม่ใช่ดีไซน์ครับคืออะไรรู้ไหมครับอะไรฮะ space ครับความโอโถงครับเรามีทุกองค์ประกอบนะครับแต่ถ้าไม่โอโถงมันไม่ใช่ French เขานึกตลอดครับว่าพวกเขาเป็น empire ในยุคเขาคือรัฐที่ใหญ่ที่สุดเสมอเพราะฉะนั้นความโอโถงครับถ้าทุกอย่างลองคิดดูว่าแพ็คอยู่ในจุดเล็กๆมันไม่ใช่นะครับจริงครับแต่ทุกอย่างอยู่ในสเปซที่เยอะมากและสิ่งนั้นเป็นการสะท้อนครับว่าเราลักชัวรี่ครับครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปดูพื้นที่สวนกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพาชีวิตไปครับจากเลอคลับนะครับเราก็เดินมายังพื้นที่สวนส่วนกลางของที่นี่ครับซึ่งเขาให้ชื่อว่าพาร์คเอลิเซ่ครับแล้วก็สุดปลายเนี่ยครับก็จะมีเลอพาวิเลียนครับพี่วิทย์อันนี้ก็จะเป็นมุมพาวิเลียนที่สามารถมานั่งพักผ่อนได้แต่ว่าพอได้ดูพื้นที่สวนส่วนกลางของที่นี่แล้วเนี่ยก็ใหญ่โตอลังการเลยนะครับพี่วิทย์มีความเชื่อมโยงไปถึงสวนสาธารณะที่ฝรั่งเศสที่ชื่อว่าตุยเลรีอันนี้ต้องบอกว่าหน้าตานะครับคล้ายๆกันถ้าใครไปตุยเลรีซึ่งก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใกล้ๆพระราชวังลูฟร์เดิมนะครับกับแวร์ซายลักษณะจะคล้ายๆกันคือมีต้นไม้ตัดแต่งแต่นะครับทีนี้ถามว่าทำไมเอกลักษณ์ของเขาเป็นแบบนี้นะครับสวนตุยเลรีที่ว่าคนสร้างครับเป็นราชินีฝรั่งเศสแต่เป็นคนอิตาเลียนชื่อแคทเธอรีนนามสกุลเดเมดิชีเจ้าครองนครของฟลอเรนตินรีพับลิกนะครับพอได้ว่าแต่งงานมากับพระสวามีก็คือกษัตริย์องรีที่2ก็เลยบอกว่าคิดถึงบ้านอ่ะอยากทำแบบยักษ์แดงอิตาเลียนให้นึกถึงตอนอยู่อิตาลีนะครับก็เลยใช้รูปแบบของสวนฟลอเรนซ์ในยุคของเขาแล้วก็เอามาแอพพลายกับสวนตุยเลรีซึ่งสุดท้ายมันก็กลายว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เห็นอิทธิพลของอิตาลีที่มาในฝรั่งเศสถูกต้องและถ้าเรามองไปข้างหน้าครับก็จะพบว่ามีอาคารทรง French Renaissance ถอยกลับไปด้านหลังก็จะไปเห็นเลอพาวิเลียนมันก็เลยเป็นลักษณะของการแบบต่อภาพเนี่ยถ้ามันเป็นคอลลาจก็จะเป็นภาพที่ consistent กันมาโดยตลอดครับจริงๆลักษณะอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบของงานดีไซน์ที่เป็น symmetry หรือว่าแกนสมมาตรนะฮะจริงๆต้องบอกว่าลักษณะของสวนเนี่ยก็จะเป็นแกนสมมาตรชัดเจนมีทางเดิน2ทางแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าพูดง่ายๆคือเราพับครึ่งไปเนี่ยมันเหมือนมันมีเลิกกันได้ทั้งหมดแล้วก็ถ้าเกิดเห็นในแกนกลางนะครับถ้าเกิดเทวิตมองตั้งแต่ตรงเลคเลยเนี่ยน้ำพุขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะพอเราผ่านมาก็จะตรงกับประตูของเลอคลับเลยแล้วก็จะเห็นในส่วนของน้ำตกน้ำพุอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นแนวแกนที่แบบตรงกันหมดเลยฮะนี่คือลักษณะของการดีไซน์นะใช่ครับถ้าไปปารีสเราจะพบว่าอย่างนี้เลยใช่ไหมจะเรียกชองเซลิเซ่ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีประตูชัยสมัยใหม่อันนี้สร้างสมัยฟรองซูเมตตรองชื่อว่าลาเดฟองส์ครับ2อันนี้แกนเดียวกัน
เหมือนกันมีความหมายว่านี่คือเป็นแนวคิดของเขาอะว่าเป็นเฟรนช์อันนี้คงผังเมืองละคงไม่ใช่การอาร์คิเทคละว่าเป็นแนวแบบนี้ตลอดครับจริงๆรูปแบบของผังเมืองเนี่ยก็บ่งบอกได้ชัดเจนเหมือนกันว่าพอมันแบ่งเป็นชัดเจนเป็นบล็อกหรือว่าเป็นแนวแกนสมมาตรหรือเป็นเส้นนำสายตาจุดเดียวแบบนี้มันค่อนข้างจะใช้คำว่ามันมีพลังก็ได้ฮะในเชิงการรับรู้ของเราแล้วก็เวลาเรามองไปเนี่ยเราก็จะเห็นทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับสัมผัสได้ฮะแล้วก็ในพื้นที่สวนส่วนกลางตรงนี้นะครับก็จะมีมุมพักผ่อนหย่อนใจที่กระจายหลายๆจุดครับเฮวิตก็จะมีมุมที่สามารถมานั่งได้มีตรงนี้มาพัดกอล์ฟได้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้หมากรุกครับเราเล่นกันสักเกมไหมฮะแต่ผมไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้แบบยุโรเปียนแท้ๆเลยนะมีหมากรุกเล่นให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีสนามบาสด้วยนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยลูกบ้านก็อาจจะปรับเปลี่ยนให้มันตอบรับกับกิจกรรมอื่นตามที่ต้องการได้ครับในฐานะของคนที่ชอบ history นะชอบอะไรรู้ไหมครับเข้าไปที่ไหนปั๊บเรารู้สึกว่าทุกที่มีสตอรี่ครับแล้วเราอยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างนี้เข้ามาปั๊บเรามีความรู้สึกว่าคนคิดมันช่างคิดนะ เขาคิดมาว่าเขาต้องเอาองค์ประกอบอะไรใส่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจคือเข้ามาแล้วเราอยู่แวดล้อมด้วยสตอรี่เราจะมี emotional story ด้วยนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือว่าอันนี้ในแง่ functional ละโดยส่วนใหญ่เลยคนไทยเวลาทำอะไรแล้วจะ maximize พื้นที่กล่าวคือพื้นที่ใช้สอย public space ค่อนข้างน้อยครับแต่ที่นี่จะมี public space แล้วก็สำคัญมากเป็น public space ที่ให้พื้นที่สีเขียวลองจินตนาการว่าถ้าหากว่าเรามีลูกเนาะคือตัวเราก็ด้านหนึ่งแต่ถ้าเด็กที่เกิดมากับสภาพแวดล้อมที่อาจจะเป็นยางมะตอยเหล็กปูนอะไรเงี้ยก็คงอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเด็กมีกิจกรรมด้วยก็คงจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะเสริมอย่างที่พี่วิทย์บอกนะครับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่เขาจัดเต็มจริงๆก็มีขนาดใหญ่ถึง6 ไร่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่สวนเนี่ยผมก็ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ให้พื้นที่สีเขียวหรือว่าสวนส่วนกลางนี่ใหญ่มากจริงๆนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยผมจะขอตัวไปดูบ้านตัวอย่างต่อนะฮะก็ขอบคุณเฮวิทมากนะครับที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็โอ้โหได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะครับ avec mon plaisir ผมต้องตอบว่าอะไรฮะ mon plaisir aussi mon plaisir aussi ถูกต้องเป็นความพอใจของผมเช่นกันขอบคุณเฮวิทมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ หลังจากพูดคุยกับพี่วิทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างกันต่อครับบ้านในโครงการนารายณ์สิริพหลวัชรพลเนี่ยจะมีทั้งหมด4 type ด้วยกันนะครับแล้วก็มีจำนวน125ยูนิตครับโดยที่แต่ละ type เนี่ยนะครับเขาจะมีชื่อขึ้นต้นว่ามานัวซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าคฤหาสน์ครับก็จะมีไล่ไปตั้งแต่มานัว number 3ไปจนถึงมานัว number 6เลยนะครับบ้านแต่ละหลังจะตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้น90ถึง175ตารางวานะครับและมีพื้นที่ใช้สอย347ถึง658ตารางเมตรครับงานออกแบบภายนอกก็ยังคงเป็นสไตล์ Modern French Renaissance นะครับเรายังเห็นสัดส่วนของตัวบ้านที่มีความสูงโปร่งดูแกรนด์ฟอร์มของหลังคาก็น่าสนใจครับจะเห็นว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็มีความชันสูงทีเดียวมีการดีไซน์ซุ้มโค้งหรือว่าอาร์ชบริเวณประตูทางเข้ามีการใช้บัวตกแต่งครับแถมยังมีเอลิเมนต์ที่น่าสนใจอย่างดรอมเมอร์หรือว่าหน้าต่างโค้งขนาดเล็กบริเวณหลังคาซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ French Renaissance เลยนะครับบ้านที่จะมารีวิววันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น type ใหญ่ที่สุดเลยก็คือมานัว number 6นะครับจะมีพื้นที่สอยทั้งหมด658ตารางเมตรนะครับฟังก์ชันก็จะเป็น5ห้องนอน6ห้องน้ำ1ห้องอเนกประสงค์2ห้องแม่บ้านแล้วก็จอดรถได้4คันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่พื้นที่ส่วนแรกกันเลยครับบ้านมาตรฐานที่ทางโครงการนี้ให้มาเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์รั้วหน้าบ้านมาให้แบบสวยงามมากๆเลยนะครับนอกจากส่วนที่เป็นลักษณะของคอนกรีตแล้วเนี่ยก็จะมีรูปแบบของเป็นอลูมิเนียมดัดนะครับซึ่งก็มีลวดลายแพทเทิร์นสวยงามเลยนะครับอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกว่าเป็นดีเทลที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ทำให้โครงการนี้เนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นก็คือเขาจะมีการลงสวนหน้าบ้านให้ด้วยนะครับซึ่งจะลงให้ทุกหลังเลยครับเวลาที่เรามองในภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหบรรยากาศภายในโครงการนี้มันสวยงามสดชื่นมากๆประตูรั้วที่ทางโครงการให้มาก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทครับแล้วพอเราขับรถเข้ามาก็จะเห็นว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยมีความกว้างขวางมากๆอย่างบ้านที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็น type ใหญ่สุดนะอย่างที่บอกมานัว number 6นะครับที่จอดรถเนี่ยจอดได้มากที่สุดถึง10คันเลยครับอย่างพื้นที่ภายในโรงจอดรถที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจอดได้4คันนะครับแต่ว่าเขามีการดีไซน์เป็นแบบ double car parking ครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะนำเอาลิฟต์จอดรถเนี่ยมาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งพอติดตั้งแล้วนี่ก็จะจอดได้เต็มที่6คันด้วยกันครับแล้วก็พื้นที่ว่างตรงนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะของพื้นที่กลับรถเนี่ยก็ยังสามารถจอดได้อีก 2-4 คันนะครับทำให้แม็กซิมัมทั้งหมดเนี่ยจอดได้มากถึง10คันเลยครับในส่วนของตัว EV Charger ถ้าเกิดว่ารถบ้านไหนเป็นแบบรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับที่นี่จะไม่ได้เพียงแค่มีงานระบบ
รองรับเท่านั้นนะแต่เขาจะมี EV Charger Box แบบนี้ให้เลยนะครับติดตั้งพร้อมเลยดังนั้นเวลาที่เรามีรถไฟฟ้าขับเข้ามาปุ๊บก็สามารถจะเสียบชาร์จได้เลยครับจากส่วนที่จอดรถเนี่ยนะครับเวลาจะเข้าสู่ตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์เป็นแรมป์ให้ด้วยนะครับก็คือเป็นทางลาดขึ้นไปเลยถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีผู้สูงอายุสามารถที่จะเข็นรถเข็นไปได้เลยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็มีการคิดในเรื่องของ Universal Design ให้ด้วยเนอะอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเข้าประตูไปยังตัวบ้านแล้วเนี่ยส่วนที่เราจะเจอพื้นที่ส่วนแรกเลยจะเป็น pantry แล้วก็ครัวครับดังนั้นเวลาที่เราไปช้อปปิ้งไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องยกของหนักไกลๆนะครับก็สามารถจะ access เข้าไปวางไว้ในตู้เย็นหรือในส่วนครัวได้เลยนะครับจากตรงนี้เนี่ยผมพาทุกคนเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อครับตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะพบว่าสเปซภายในเนี่ยมีความสูงโปร่งแล้วก็ดูอลังการทีเดียวเลยนะครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าของภายในเนี่ยจะอยู่ที่ 7.2 เมตรนะครับแล้วเมื่อกี้ตอนที่เราเดินผ่านประตูทางเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าประตูเนี่ยจะออกแบบมาให้เป็นแบบโอเวอร์สเกลไซส์ใหญ่มากทีเดียวเลยนะครับฟอร์มของประตูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบอาร์ชหรือว่าเป็นซุ้มโค้งที่ล้อไปด้วยกันกับโครงสร้างสถาปัตยกรรมของเขานะครับรูปแบบของประตูเองเนี่ยก็จะมีการตกแต่งในดีเทลเช่นแบบมีทำเป็นขอบทองเหลืองนะเพื่อเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับแต่ความน่าสนใจของ Space ก็คือพอทันทีที่ผมเปิดประตูทางเข้าหลักเข้ามาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่โฟเย่ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน transition space นะครับที่ทำให้เราค่อยๆปรับอารมณ์คือพอเราเข้ามาเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแกรนด์นั่นแหละแต่ยังไม่แบบแกรนด์แบบเต็ม 100% นะครับแต่ทันทีที่เราเดินผ่านโฟเย่มาเนี่ยทีนี้เราจะรับรู้ได้ถึง space ที่มันกว้างออกแล้วก็ขยายออกทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเลยนะครับแล้วเราจะเห็นเป็นโถงสูงๆโปร่งๆแบบนี้นะครับรวมถึงมุมมองของเราเนี่ยพอมองตรงเข้าไปจะเจอกับบันไดที่ถือว่าเป็นแกรนด์สแตร์เลยนะครับเป็นบันไดขนาดใหญ่ดูหรูหราดูโอโถงแล้วก็พาเราโค้งขึ้นไปถึงบริเวณพื้นที่ชั้น2ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในเชิงความรู้สึกเราก็จะเชื่อมโยงจากพื้นที่ชั้น1แล้วก็มองขึ้นไปที่ชั้น2ด้านบนทันทีเลยนะครับพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ main living เราจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่เลยก็ได้หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ dining รับประทานอาหารเอาโต๊ะยาวมาก็เหมาะสมกับสเปซตรงนี้นะครับที่มีความแกรนด์แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาเจาะเป็นช่องเปิดเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่มากๆที่แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะเลยแต่ว่าฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยสำหรับบ้านตัวอย่างเองเขาอยากจะให้เราเห็นความเป็นไปได้ในการออกแบบนะเขาก็เลยเลือกทำเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีความแตกต่างไปมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นพื้นที่สังสรรค์เรียกว่าเป็นมินิบาร์ก็ได้นะครับตรงนี้จะมีการทำเป็นเคาน์เตอร์นะแล้วก็ด้านหลังเองมีตู้แช่ไวน์ครับรวมไปถึงมีเคาน์เตอร์ที่วางเครื่องชงกาแฟไว้ครับส่วนด้านหลังของผมตรงนี้ครับเขาจะมีการทำเป็นประตูบานเลื่อนที่สามารถเปิดปิดได้นะเขาดีไซน์ให้ห้องนี้เป็น main living เลยครับแต่จะบอกว่ามันมีฟีลของความเป็น tea room หรือว่าห้องจิบชานิดนึงนะฮะความน่าสนใจคือตำแหน่งของห้องนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นหนึ่งห้องที่วิวดีมากๆเราสามารถจะเจาะช่องเปิดเพื่อให้มองเห็นวิวสวนทางฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านได้นะครับโดยเฉพาะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังหัวมุมเลยแหละก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเยอะมากๆที่สามารถจะตกแต่งสวนได้เป็นมุมนั่งเล่น outdoor ได้แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยแหละครับถ้าเกิดว่าเราทำช่องเปิดโล่งๆนะก็สามารถจะมองออกไปเห็นวิวภายนอกสวยงามเลยทีเดียวครับจากห้องทีรูมนะครับพอเดินต่อเข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำสำหรับแขกหรือว่า powder room นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนที่เราอยู่กันตรงนี้ครับเป็นห้องนอนบนชั้น1บ้านตัวอย่างเองก็จะดีไซน์มาเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราก็จะเห็นดีไซน์อย่างเช่นบริเวณพื้นห้องกับพื้นห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่มีการลดสเต็ปเลยนะอันนี้ก็มีการคิดถึงผู้สูงอายุมาเป็นอย่างดีในเรื่องของความปลอดภัยนะห้องนี้เองก็ถือเป็นอีกหนึ่งห้องที่วิวดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังผมเนี่ยก็จะมีประตูบานเลื่อนที่สามารถเปิดออกไปยังพื้นที่สวนด้านข้างได้นะผู้สูงอายุเองเนี่ยอาจจะออกกำลังกายนะครับหรือว่าไปทำสวนภายนอกก็ได้ครับตำแหน่งของห้องนี้เองเนี่ยอาจจะอยู่ไกลจากที่จอดรถไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็มีข้อดีมากๆในเรื่องของความเป็นส่วนตัวครับ
จากห้องผู้สูงอายุนะครับตอนนี้ผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับก็จะเจอกับพื้นที่ dining รับประทานอาหารนะครับซึ่งห้องนี้เองเนี่ยก็จะมองเห็นวิวสวนทางด้านหน้าบ้านนะแล้วก็มองเห็นพื้นที่จอดรถด้านข้างด้วยนะครับพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่ pantry ครับโดยที่ด้านข้างเองเนี่ยก็จะมีเป็นทางเดินยาวๆเลยนะแล้วก็จะเจอกับห้องเก็บรองเท้านะครับรวมถึงประตูอีก1บานนะครับซึ่งประตูบานนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูที่เชื่อมกันกับแรมป์หรือว่าทางลาดที่ตรงมาจากส่วนจอดรถนั่นเองนะครับในส่วนของ pantry ครับก็จะมีทางที่เดินเชื่อมต่อไปยังส่วน laundry เล็กๆนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยขนาดใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับจากครัวไทยเองจะมีประตูบานนึงนะครับที่เปิดออกไปยังด้านหลังบ้านได้ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของ service ครับตรงนั้นเองก็จะเป็นส่วนของ maid area ก็จะมีห้องนอน maid ให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับพื้นที่ส่วนแรกที่จะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้นะครับที่บ้านตัวอย่างเขาตกแต่งมาเป็นมุมทำงานนะครับโดยที่ด้านหลังผนังนี้เนี่ยก็จะเป็นมุม pantry เล็กๆครับก็คิดถึงเรื่องของการใช้งานจริงนะบางทีตอนกลางคืนเราอาจจะหิวอยากจะหาอะไรกินนะครับเขาก็เลยมีมุมแบบนี้ไว้ทำให้เราไม่ต้องลงไปหาอะไรกินที่ชั้น1แทนครับแต่จริงๆแล้วอยากจะให้มองพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่กว้างๆยาวๆไปเลยโดยที่ไม่มีผนังมีกั้นนะครับบ้านสแตนดาร์ดเองเนี่ยมันก็จะเป็นห้องโล่งๆที่เราสามารถจะเลือกกั้นปิดเปิดสเปซได้ตามความต้องการของเราเลยครับตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาภายในห้องนอนหลักแล้วนะครับมีดีเทลของวัสดุที่อยากให้ทุกคนดูก็คือในส่วนของพื้นครับเขาจะให้มาเป็นไม้ Engineer Wood โทนสีเข้มนะครับแล้วก็ปูเป็นลายก้างปลาด้วยครับก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวบ้านได้เลยนะไฮไลท์ของบ้านไทป์นี้เนี่ยนะครับก็คือห้องนอนหลักเนี่ยเขาจะให้มาถึง2ห้องเลยครับเป็นแบบ Double Master Bedroom เลยนะครับโดยที่ห้องนอนหลักเนี่ยก็จะแยกกันอยู่2ฝั่งซ้ายขวาของตัวบ้านนะครับพอเราเข้ามาก็จะเห็นว่าส่วนพักผ่อนเนี่ยดูกว้างขวางแล้วก็ดูสูงโปร่งทีเดียวเลยเพราะว่าความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 3.2 เมตรนะครับแล้วก็มีการดีไซน์ช่องเปิดเพื่อระบายอากาศได้มีแสงธรรมชาติเข้ามาภายในนะครับนอกจากนั้นห้องนอนหลักทั้ง2ห้องเนี่ยก็ยังคงมีส่วนของ walk-in closet ที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับรวมไปถึงส่วนของห้องน้ำที่ก็มีขนาดใหญ่โตอลังการเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยครับบนชั้น2นี้ยังมีห้องนอนรองอีก2ห้องนะครับซึ่งทั้ง2ห้องเองก็จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ตำแหน่งของห้องนอนรอง2ห้องนี้ก็จะอยู่ติดกันเลยแล้วก็จะมองเห็นวิวทางด้านหลังบ้านนะครับแต่ว่าเราอาจจะปรับเปลี่ยนห้องนอนสักห้องนึงให้เป็นฟังก์ชันอื่นก็ได้เนอะเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตามรูปแบบที่เราต้องการเลยครับปิดท้ายกันด้วยเรื่องของโลเคชันนะครับโครงการนาราสิริพหลวัชรพลตั้งอยู่บนถนนเทพรักษ์ช่วงที่ตัดกับสุขาภิบาล5นะครับจะอยู่ใกล้กับถนนรามอินทราถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราและถนนพหลโยธินครับแถมอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราอ่านรงค์ด้วยครับเดินทางไปไหนมาไหนได้ง่ายเลยสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆก็จะมีห้างเดอะคริสตัลเซ็นทรัลอีสต์วิวโรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์สนามบินดอนเมืองโรงพยาบาลศิลปแพทย์รามอินทราแล้วก็ยังมีสนามกอล์ฟอีกหลายสนามในย่านรามอินทราด้วยนะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้สึกอิ่มเอมไปกับบรรยากาศของงานสถาปัตยกรรมและก็แลนด์สเคปที่มีกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งเศสนะครับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่เนี่ยจัดเต็มจริงๆแล้วก็มีความพิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียดที่สำคัญคือมีความหมายในทุกๆองค์ประกอบอีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามองดูโครงการในย่านนี้เนี่ยก็จะไม่มีโครงการไหนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าคุณสามารถหาได้แค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับก็คือที่นาราสิริพหลวัชรพลครับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่35 ถึง 90 ล้านบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 1685 หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่sansiri.com นะครับแต่ผมเองก็เชียร์ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูสถานที่จริงนะครับคุณจะต้องตกหลุมรักกับบรรยากาศของที่นี่แน่นอนมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นโลกอีกใบหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นโลกที่ชวนฝันเหมือนกับว่าเราอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะในทุกๆวันเนี่ยที่เราเหนื่อยจากการทำงานหรือการใช้ชีวิตเนี่ยกลับเข้ามาที่บ้านก็รู้สึกเหมือนได้พักผ่อนนะครับที่สำคัญก็ยังช่วยเติมเต็มความสุขของคุณในวันหยุดสุดสัปดาห์อีกด้วยแหละครับวันนี้บอกแบบกับผมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาตามดูว่า EP หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ